สวัสดีค่ะคลิปนี้ค่ะก้อยจะมาแชร์วิธีการแกะเมล็ดข้าวโพดนะคะการแกะเมล็ดข้าวโพดแบบนี้จะทำให้ประหยัดพื้นที่ในการเก็บรักษาเมล็ดข้าวโพดค่ะเมล็ดข้าวโพดก็จะมีขนาดที่เล็กลงสามารถใช้ได้ง่ายขึ้นสามารถมาทำอาหารได้สะดวกมากขึ้นนะคะวิธีการก็ไม่ยากแล้วก็ไม่ซับซ้อนเลยทำได้ทุกคนนะคะถ้าพร้อมแล้วก็ไปติดตามมารับชมกันค่ะสำหรับอุปกรณ์ในการใช้นะคะก็จะมีแค่กรรไกรค่ะจะเป็นกรรไกรขนาดใหญ่นะคะสามารถหาซื้อได้ตามร้าน100เยนหรือว่าร้าน20บาทได้ทั่วไปเลยนะคะแล้วก็มีข้าวโพดสดๆใหม่ๆค่ะมีเพียงเท่านี้นะคะก็ทำได้แล้วนะคะเดี๋ยวไปดูวิธีการเริ่มแรกกันเลยค่ะขั้นแรกเราก็จะทำการปอกทำความสะอาดข้าวโพดนะคะให้เรียบร้อยค่ะข้าวโพดที่สดใหม่ก็จะมาอยู่ในฝักที่มีเปลือกแบบนี้นะคะถ้าเป็นข้าวโพดแบบนี้ก็ให้ปอกแล้วก็ล้างทำความสะอาดด้านในจะมีไหมนะคะข้าวโพดอยู่ให้เราล้างแล้วก็ดึงออกให้หมดให้เรียบร้อยนะคะข้าวโพดที่เราแกะแล้วนะคะหรือว่าซื้อจากซูเปอร์แล้วเราก็จะเอาไปล้างทำความสะอาดแล้วก็ผึ่งให้แห้งค่ะถ้าผึ่งให้แห้งเมล็ดข้าวโพดก็จะไม่ชื้นนะคะก็จะเก็บไว้ได้นานถ้าเกิดมันเปียกมันแฉะค่ะอาจจะทำให้เกิดเป็นเชื้อราหรือว่าอาจจะเน่าเสียได้ง่ายนะคะเมื่อได้แบบนี้แล้วขั้นตอนต่อไปก็เดี๋ยวเราจะทำการแบ่งครึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะทำข้าวโพดทีละครึ่งค่ะเพราะว่าข้าวโพดมีความยาวเกินไปก็ใช้มือหักเลยนะคะหักครึ่งค่ะโอ้แบบนี้นะคะชิ้นใหญ่นี้ก่อนนี่ค่ะจะเห็นว่าด้านในตรงนี้ค่ะมันจะมีบริเวณตรงแกนตรงนี้นะคะให้เราใช้กรรไกรหรือใครไม่มีจะใช้เป็นพวกเหล็กที่มีความแข็งแรงนะคะอย่างพวกไขควงหรืออะไรเงี้ยเอามาปรับใช้ได้ล้างให้สะอาดแล้วก็ใช้ได้นะคะก็จะใช้กรรไกรนะคะก็จิ้มลงไปตรงกลางแบบนี้เลยเสร็จแล้วก็หมุนนะคะค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวข้าวโพดมันจะข้างในนะคะมันจะทำให้ข้าวโพดมันขยับนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเนี่ยค่ะมันก็จะเริ่มแตกแบบนี้จากนั้นเดี๋ยวเราจะแบ่งให้ข้าวโพดเป็น2ฝั่งแบบนี้แล้วแต่ว่ามันแตกฝั่งไหนนะปกติก็จะได้ประมาณนี้ค่ะแบบนี้นะคะมันก็จะแบบนี้นะคะจากนั้นเดี๋ยวเราจะทำการเอาเมล็ดออกนะคะตรงนี้มันมีเศษแล้วเดี๋ยวเราทำความสะอาดบริเวณภาชนะให้มันสะอาดก่อนขั้นตอนต่อไปค่ะเราก็จะทำการเอาเมล็ดข้าวโพดออกนะคะเป็นทีละแถวโดยใช้มือนะคะแยกแบบนี้เป็นวิธีการที่ง่ายมากเลยนะคะเราก็จะได้เมล็ดข้าวโพดสวยๆนะคะมาไว้สำหรับทำขนมใส่สลัดนะคะได้เลยใครที่ปลูกข้าวโพดเยอะแล้วเก็บวิธีแบบนี้ก็ถนอมเป็นวิธีการถนอมอาหารได้อีกอย่างนึงนะคะโดยการเอาข้าวโพดเนี่ยเอาไปแช่ในช่องฟรีซเก็บไว้นะคะใส่ในถุงซิปล็อกค่ะเนี่ยเราก็จะได้แบบนี้แล้วก็จะได้เป็นเม็ดๆแบบนี้นะคะสามารถเก็บไว้ได้นานนะคะถ้าเราเอาไปใส่ในถุงซิปล็อกแล้วเราก็ใส่ในช่องฟรีซไว้เวลาเราจะกินแล้วก็เอามาอุ่นหรือเอามานึ่งเอาค่ะมันก็จะเหมือนข้าวโพดสดใหม่ทุกอย่างเลยสำหรับวิธีนี้นะคะเราสามารถทำได้ทั้งข้าวโพดที่เรานึ่งเสร็จแล้วสุกแล้วหรือว่าข้าวโพดดิบก็ได้นะคะแต่ถ้าเป็นข้าวโพดสุกแล้วเนี่ยระวังร้อนนิดนึงนะคะถ้าใช้วิธีนี้เพราะเราใช้มือสัมผัสโดยตรงเนาะแต่ถ้าเกิดเป็นข้าวโพดดิบเนี่ยมันจะไม่ร้อนนะคะหรือว่าเอาไปนึ่งอีกครั้งหนึ่งก็ประหยัดพื้นที่ค่ะประหยัดพื้นที่ในการนึ่งในการต้มนะคะแล้วก็ในการเก็บในตู้เย็นเราไม่ต้องเก็บเป็นฝักใหญ่ๆเม็ดใหญ่ๆอย่างนั้นนะคะเราเก็บเป็นเม็ดเล็กๆในถุงซิปล็อกอันนี้ง่ายกว่าค่ะสำหรับแม่บ้านมือใหม่ลองทำวิธีการนี้ดูนะคะวิธีการนี้ครอบครัวของก้อยชอบมากเลยนะคะเพราะว่าเวลาที่เรากินหรือกัดลงไปอ่ะข้างในเม็ดจะยังคงมีน้ำมีความจุยซี่มีความชุ่มฉ่ำนะคะเวลากินมันก็จะอร่อยมากกว่าที่ใช้มีดฝานนะถ้ามีดฝานแล้วน้ำข้างในมันจะออกมาค่ะเวลากินอ่ะมันจะไม่ค่อยรู้สึกถึงความแบบว่าแตกในปากอะไรเงี้ยนะคะก็เลยวิธีนี้ค่ะก้อยชอบก็เลยแนะนำมาให้ทุกคนลองทำดูนะคะได้ผลยังไงก็คอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้เลยนะคะก้อยก็นำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะคะถ้าชอบหรือถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ก้อยด้วยนะคะถ้ามีวิธีอื่นที่ดีกว่าหรือว่าอัปเดตวิธีอื่นที่มันน่าสนใจกว่าเดี๋ยวก้อยจะทำคลิปมาให้เป็นระยะนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ